แน่นอนครับฟุกมากด้วย เรามองไม่เห็นภาพตัวเองอะว่า10 ปีถัดไปเราจะอยู่ในอาชีพนี้ยังไงต่อถ้าเรามีความรู้อะเราก็จะสามารถหารีเทิร์นจากมันได้ครับถ้าพี่บอกว่าโอกาสมันคือเรื่องฟุกถ้าเรามีโอกาสเข้ามาแล้วแต่ถ้าเกิดตัวเราไม่พร้อมคุณจะมาโทษว่าอ๋อเราโชคไม่ดีอย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่เหตุผลนะสวัสดีครับผมบอสนะครับอภิชาจารุดิโลกเวลากุลรับบทเป็น2ครับในซีรีส์ Wall of Why ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าตอนที่ผมเรียนจบเนี่ยครับผมเรียนจบวิศวะจุฬานะครับผมเรียนจบโยธามาอยู่ตามหน้าไซต์เลยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่ตัวเราสักเท่าไหร่ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้ในการเรียนเนี่ยผมแฮปปี้มากเลยผมรู้สึกสนุกมากแต่พอเราลงไปทำงานจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามองไม่เห็นภาพตัวเองอะว่า10 ปีถัดไปเราจะอยู่ในอาชีพนี้ยังไงต่อมีช่วงหนึ่งก็เลยได้กลับมาทำงานที่บ้านก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในวงการพวกหุ้นก่อนก็เลยรู้สึกว่ามันทำเงินให้เราได้นะถ้าเรามีความรู้หลายๆคนอาจจะบอกว่าตลาดหุ้นก็แบบเหมือนแกรมบิ้งอะการพนันแต่ในความเป็นจริงแล้วคือถ้าเรามีความรู้อะเราก็จะสามารถแบบหารีเทิร์นจากมันได้ครับพองานจตุรพิษเนี่ยเราเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นปุ๊บก็มีรายการนะครับผมก็ติดต่อขอสัมภาษณ์นะครับอันนั้นก็เป็นรายการแรกเลยที่แบบว่าได้ทำเป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นหลังจากนั้นก็เริ่มมีการถ่ายแบบมีการเล่น MV บ้างนักแสดงรับเชิญบ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วสุดท้ายก็ได้เล่นซีรีส์ Wall of Why นะครับคุณรู้สึกว่าคุณฟลุกไหมที่ได้มาเล่นWall of Whyแน่นอนครับฟุกมากด้วย มันเกิดจากตอนนั้นผมเพิ่งลาออกจากงานนะครับแล้วผมก็โทรหาพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟมีอะไรให้ผมทำบ้างพี่ก๊อฟก็คือผู้จัดการผมพี่ก๊อฟมีอะไรให้ผมทำบ้างช่วงนี้ผมว่างแล้วพี่ก็บอกได้เดี๋ยวกูลองดูให้บนโลกของความเป็นจริงอะครับทุกอย่างมันประกอบไปด้วยหลายๆองค์ประกอบ1คือเราเตรียมตัวให้พร้อม2โอกาสถ้าพี่บอกว่าโอกาสมันคือเรื่องฟุกแสดงว่าทุกเรื่องบนโลกก็คือเรื่องฟุกครับแต่กับการถ้าเรามีโอกาสเข้ามาแล้วแต่ถ้าเกิดตัวเราไม่พร้อมคุณจะมาโทษว่าอ๋อเราโชคไม่ดีอย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่เหตุผลนะตอนแรกก็สับสนนิดนึงว่านี่มันตัวเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะว่าคาแรคเตอร์ของตัวบทนะครับจะค่อนข้างเหมือนกับตัวจริงนิดนึงแต่จะมีความต่างในเรื่องของแบ็คกราวด์ว่าทำไมตัวละคร2เนี่ยถึงคิดแบบนั้นทำไม2ถึงทำแบบนั้นเพราะแต่ละคนเรามีคาแรคเตอร์ที่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแบ็คกราวด์ที่ปูมาว่าทำไมเขาถึงคิดอะครับมันค่อนข้างแบบแตกต่างกันมากๆตื่นเต้นนะเราก็รู้สึกว่า enjoy ที่ได้เรียนรู้แบบอีก1ตัวละครที่คล้ายเราแต่มันมีความต่างในอีกมุมนึงซึ่งมันก็เหมือนในชีวิตความเป็นจริงว่าทุกๆคนก็แบบมีเหตุผลของตัวเองเคยตัดสินเขาไปตั้งแต่วันแรกที่เราอ่านคาแรคเตอร์ทั้งที่เราไม่เคยแบบไปรู้แบ็คกราวด์เขาเลยว่าทำไมแบ็คกราวด์อะไรที่ทำให้เขาคิดและทำแบบนั้นพอมันย้อนกลับมานะวันเนี้ยหลายๆคนในชีวิตที่ผ่านมาบางทีเราตัดสินเขาไปแล้วตั้งแต่เจอครั้งแรกว่าแบบกูเกลียดมึงทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูแต่สุดท้ายแล้ววันนี้มันกลับมารีมายตัวเองเสมอเลยว่าอ๋อเขามีเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนั้นก็ค่อนข้างกังวลในตอนแรกนะครับว่าแบบเราประสบการณ์ค่อนข้างน้อยแล้วก็เราไม่ได้มีฐานแฟนคลับเยอะอะไรเงี้ยทุกๆคลาสที่เรียนทุกๆคิวที่ได้ไปออกกองผมว่าผมเต็มตัวมาในทุกๆครั้งแล้วผมก็ทำมันเต็มที่ในทุกๆครั้ง Wall of Why ให้อะไรกับคนดูมุมมองฮะความคิดเขาคงจะได้เปิดโลกมากขึ้นว่าบางอย่างมันมีอะไรมากกว่านั้นสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นแล้วบางทีคนดูอาจจะรู้แล้วบอกว่ารู้แล้วนะว่าวงการบันเทิงมันไม่ได้ใสๆเหมือนที่เราเห็นหรอกแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าความเทาที่มันเกิดขึ้นหรือความดำที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะมีดำและเทามากกว่านั้นอีกเยอะเลยซึ่ง Wall of Why ก็อาจจะเป็นแค่ซีรีส์1เรื่องที่สะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ออกมาอย่าลืมติดตามซีรีส์ Wall of Why ตอนคู่จิ้นใหม่ทุกวันอังคาร 3 ทุ่มนะครับผ่านช่องทาง AIS Play เท่านั้น